สวัสดีค่ะครัวชั้นสูงวันนี้นะคะป้าป้อมพามาอยู่ที่ชั้นส่วนกลางเราจ่ายค่าส่วนกลางทุกเดือนแต่ไม่เคยมาใช้ประโยชน์อะไรเลยไม่คุ้มอ่ะดังนั้นวันนี้หาเรื่องมากินข้าวกันแถวนี้ดีกว่าดังนั้นอาหารที่เราเอามากินนะคะจะต้องดูดีทำง่ายไม่มีกลิ่นรบกวนใครเลยขนมจีนซาวน้ำดีกว่าไปทำกันเลยการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเริ่มที่ทำแกงลอนค่ะเดี๋ยวนี้ชีวิตง่ายมากนะคะไม่ต้องไปซื้อกะทิสดแล้วกะทิที่ป้ามีติดบ้านไว้ก็คือกะทิอัมพวาค่ะกะทิสำเร็จรูปสมัยนี้นะคะไม่มีกลิ่นบอกเลยว่าเป็นกะทิขวดกะทิกล่องหรือกะทิกระป๋องกลิ่นรสใกล้เคียงกะทิแท้มากเลยค่ะเทกะทิลงไป2 ถ้วยตวงหรือ500 ซีซีง่ายๆค่ะดูบนบรรจุภัณฑ์เขาจะบอกน้ำหนักของกะทิข้างในเราเอากะทิขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงเท่านั้นอย่าใช้ไฟแรงนะคะเพราะว่าถ้ากะทิเดือดพล่านแล้วกะทิแตกมันมันก็จะแยกน้ำมันกับแยกเนื้อกะทิกินไม่อร่อยหรอกเชื่อป้าต่อไปนะคะเราใส่เกลือลงไปในกะทิครึ่งช้อนชาระหว่างรอกะทิร้อนนี่ค่ะเครื่องปรุงแกงร้อนอีกอย่างหนึ่งลูกชิ้นปลาลูกนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมผ่าสี่ค่ะเมื่อกี้สังเกตเห็นไหมคะว่าป้าใส่เกลือลงไปไม่มากเนื่องจากว่าลูกชิ้นปลาเขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งเวลาเรารับประทานขนมจีนซาวน้ำเดี๋ยวเราจะมีเครื่องปรุงอื่นที่มีความเค็มอยู่แล้วดังนั้นแกงลอนอย่าปรุงให้เค็มมากนะคะเดี๋ยวจะแก้ไขไม่ได้ตรงนี้ก็สำคัญนะคะเราควรจะใส่ลูกชิ้นลงไปในกะทิที่ร้อนและเดือดไม่งั้นลูกชิ้นจะเหม็นคาวค่ะเมื่อร้อนเต็มที่นะคะปิดไฟและยกลงจากเตาจำไว้นะคะอย่าให้เดือดพล่านไม่เช่นนั้นกะทิจะแตกมันจากนั้นเราพักไว้ให้เย็นอย่าลืมนะคะอย่าวางของร้อนลงไปบนตัวหน้าโต๊ะจะพังได้หาที่รองก่อนใครเช่าเขาอยู่นะวางสุ่ม4สุ่ม5พื้นผิวโต๊ะพองแล้วก็โดนปรับแย่เลยขั้นต่อไปนะคะการสับสับปะรดเวลาซื้อมาจากรถเข็นนะคะไม่ต้องให้เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะมาทั้งชิ้นอย่างนี้เลยที่สำคัญอย่างหนึ่งพยายามเลือกชิ้นที่สีมันซีดๆนะคะที่รู้สึกว่าดูแล้วมันจะเปรี้ยวแต่มันจะชูรสขนมจีนซาวน้ำของเราได้ดีทีเดียวเราสับเหมือนสับมะละกอแต่สับปะรดจะสับง่ายกว่าเนื่องจากสับปะรดเนื้อนิ่มกว่าสับลงไปเสร็จแล้วค่อยๆเฉือนพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ฉบับคอนโดนะคะอาจจะกลัวดังนั้นไม่ต้องคล่องก็ได้ใช้วิธีนี้ช้าๆนะความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเห็นไหมคะเราก็จะได้สับปะรดสีเหลืองเช่นเดิมต่อไปวิธีการหั่นขิงเราซื้อขิงมาแง่งเดียวไม่ต้องแง่งใหญ่หรอกค่ะเพราะขิงเราใช้ไม่มากเรามาตัดให้อยู่ในรูปทรงที่ปอกง่ายการซอยขิงนะคะเราควรจะมีน้ำไว้1 ถ้วยเพราะว่าเวลาซอยขิงและขิงมันนิ่มถ้าเราแช่ลงไปในน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งขิงจะกรอบขึ้นค่ะวิธีการซอยขิงนะคะหั่นเป็นแว่นให้บางที่สุดเราไม่เรียงซ้อนกันเป็นตั้งนะเราเรียงเกยกันแบบนี้เวลาเราหั่นขิงมันจะไม่ลื่นดูนะคะเราเอานิ้วกันไว้ให้ดีๆนะคะแล้วเราก็ซอยให้เป็นเส้นบางๆค่ะ
เมื่อซอยได้ทั้งหมดแล้วเอาใส่ลงไปในน้ำค่ะทิ้งไว้สักพักหนึ่งขิงซอยของเราก็จะกรอบขึ้นลำดับต่อไปนะคะ เราจะหั่นกระเทียมเราปอกมาเสร็จแล้วมันจะมีจุกสีน้ำตาลตรงนี้นะคะตัดทิ้งก่อนเราก็หั่นกระเทียมตามขวางค่ะการทำกุ้งแห้งป่นกุ้งแห้งป่นเราควรจะใช้กุ้งแห้งเนื้อหน้าตาจะเป็นแบบนี้ป้อมอยู่คอนโดเราต้องทำอะไรในพริบตาเสียงที่เราทำจะต้องไม่กวนเพื่อนบ้านนะคะวันนี้ป้อมใช้เครื่องทุ่นแรงนั่นคือเครื่องปั่นแห้งที่มีใบมีดข้างในใส่ลงไปปั่นจนกว่าเนื้อกุ้งแห้งจะละเอียดและฟูนี่ค่ะป้อมป่นด้วยเครื่องเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปเราจะหั่นมะนาวเตรียมไว้เห็นขั้วมะนาวไหมคะผ่าลงไปตรงๆค่ะคุณจะไม่ติดแกนกลางเห็นไหมคะเอาเม็ดออกชิ้นที่2ก็ไม่โดนขั้วกลางอีกเช่นกันดังนั้นชิ้นนี้ที่เหลือแค่ตัดขั้วกลางทิ้งค่ะนี่เป็นวิธีหั่นมะนาวให้ได้น้ำเยอะที่สุดต่อไปนะคะพริกขี้หนูสวนค่ะทำไมต้องเป็นพริกขี้หนูสวนเพราะว่าพริกขี้หนูสวนจะมีกลิ่นหอมน่ารับประทานกว่าพริกขี้หนูจินดาหรือพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ๆทั่วไปนะคะสำหรับพริกขี้หนูสวนนะคะไม่ใช่แค่นี้เราจะเอาเขาแช่น้ำปลาก่อนเพราะน้ำปลาจะเป็นตัวให้รสเค็มในขนมจีนซาวน้ำค่ะและเครื่องปรุงสุดท้ายนะคะที่เป็นเครื่องปรุงรสของขนมจีนสาวน้ำนั่นก็คือน้ำตาลทรายค่ะเห็นไหมคะขนมจีนซาวน้ำเตรียมง่ายแค่นี้เองมันถึงได้เหมาะกับการที่เราจะหิ้วลงไปรับประทานตรงพื้นที่ส่วนกลางไงของสำคัญค่ะเราจะตักแกงลอนใส่กล่องก่อนนะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเมนูนี้ก็คือขนมจีนค่ะเวลาจะจับขนมจีนไม่ให้ติดมือนะคะควรจะเอามือจุ่มน้ำซะหน่อยหนึ่งก่อนขนมจีนจะได้ไม่ติดมือแล้วก็พันเป็นจับง่ายๆค่ะเอาล่ะเสร็จแล้วจัดของลงไปกินเลยละกันเตรียมจานไว้2ใบเผื่อมีคนมากินด้วยช้อนส้อมอีก2คู่พร้อมไปกินกันเลยอยู่คอนโดนะอย่ามัวแต่อุดอู้อยู่ในห้องออกมาใช้ชีวิตข้างนอกส่วนกลางเนี่ยมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสครัวกลางห้องกินข้าวมานั่งกินข้าวแถวนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคนแถวนี้เดินไปเดินมาก็ชวนเขากินด้วยยังได้เลยได้ผูกมิตรกับเขาไงเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ